ลืมตาบ้างคือเขาเรียกอะไรไม่ผมพูดไปยังพัทยามีทะเลของผมเองอะพูดแล้วพูดอีกคือจริงที่คือผมว่าทะเลพัทยาสวยนะจูนเชื่อป่ะเชื่อแต่ผมว่าพวกคุณสวยกว่าไงอันนี้พูดจริงครับเสียดายนะคือผมเงยหน้าอยู่ครับผมเงยหน้าอยู่ลืมตาด้วยลืมตาด้วยลองจินตนาการก็ได้จินตนาการสมมตินี่เป็นหน้าหนาวแล้วกันรู้สึกดีแน่นอนครับผมหน้าหนาวที่แล้วขอฟังเสียงเด็กสมัยนี้ดังๆครั้งหนึ่งได้ป่าวขอบคุณครับพร้อมกันดังๆครับผมก็ตอนนี้เธอไปอยู่พร้อมกันฮะเธอใจจะให้ใครฉันจะอยู่ยังไงดังกว่านี้จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครขอบคุณทุกคนครับผมมาหาทุกคนนะขอบคุณมากครับ